很正啊！ภาวะตายแล้วฟื้นนั้นเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อแต่เรื่องแบบนั้นมันก็มีอยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นในไทยที่เราก็มักจะเห็นออกข่าวอยู่บ่อยครั้งหรือต่างประเทศเองพวกเขาก็เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ไม่น้อยไปกว่ากันเหมือนกับกรณีของชายคนนี้ที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนั้นแพทย์ที่รักษาเจ้าตัวต่างถอดใจว่าชายคนนี้น่าจะเสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากสภาพร่างกายของเขาที่ระบมและเละไปทั่วทั้งตัวอีกทั้งลมหายใจและชีพจรก็ไม่มีแล้วแต่จู่ๆเรื่องปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเพราะหลังจากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงชายคนนี้ก็ได้ฟื้นขึ้นมาแต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเขากลับมีพฤติกรรมที่แปลกไปชายหนุ่มลุกขึ้นจากเตียงและทำตัวแปลกๆเขาเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปเหมือนกับคนที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเลยแล้วหลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงเรื่องน่าเศร้าก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะแพทย์รายงานว่าชายคนนี้ได้เสียชีวิตอีกครั้งหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาได้เพียงไม่นานฟังดูน่าเหลือเชื่อนะครับเรื่องแบบนี้แต่มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วสามีภรรยาป้ายแดงได้วางแผนไปฮันนีมูนกันที่ต่างจังหวัดซึ่งทุกอย่างในทริปนี้ก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่พวกเขาก็อาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าคืนนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างเพราะหลังจากที่การเที่ยวในช่วงกลางวันเสร็จสิ้นทั้งสองคนก็ได้เข้าพักในโรงแรมที่จองเอาไว้แต่ระหว่างที่ฝ่ายหญิงจะเข้าห้องน้ำเธอก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจึงได้เรียกให้สามีมาดูด้วยกันปรากฏว่าสิ่งนั้นก็คือเส้นผมของใครบางคนที่ตกอยู่ในอ่างซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาแปลกใจมากว่านี่คือเส้นผมของใครจะใช่ของลูกค้าคนก่อนหน้านี้หรือเปล่า What is this? Some girl's hair. Das Box. Yeah. I don't wanna stay here. แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาคิดเอาไว้นั้นอาจจะผิดเพราะขณะที่เดินออกมาจากห้องน้ำทั้งสองคนก็ได้เจอกับเรือนร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนจ้องมองมาจากมุมห้องแน่นอนว่าสามีภรรยาไม่คิดว่าสิ่งนั้นคือคนปกติทำให้พวกเขาเกิดความกลัวมากและวิ่งหนีออกมาจากห้องอย่างไม่คิดชีวิต I don't wanna stay here. หากนำเรื่องราวมาประกอบกันแล้วผู้หญิงที่พวกเขาเห็นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เสียชีวิตในห้องนี้และเส้นผมที่เจอตรงอ่างอาบน้ำอาจจะเป็นเส้นผมของเธอก็เป็นได้คุโรได้รับอีเมลมาจากแฟนคลับสาวท่านหนึ่งที่เธอบอกว่าในจังหวัดของเธอนั้นมีสถานที่ผีสิงสุดเฮี้ยนที่คนเรียกกันว่าร็อกกลางดึกคืนนั้นหนุ่มชาวญี่ปุ่นจึงได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นโดยทันทีบรรยากาศตรงบริเวณทางเข้านั้นเต็มไปด้วยศาลพระภูมิญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่หลายอันรวมไปถึงรูปปั้นจิโซที่วางตั้งอยู่ด้านในไว้สำหรับการสักการะบูชา到着したかなおおいかつここにもお地蔵さんがいてますなんか変なことなってる気すんだよなずっとเมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าคุโรก็มองเห็นป้ายบอกทางที่ชี้นำให้ไปที่ไหนสักแห่งเขาจึงได้เดินตามป้ายนั้นไปก่อนที่จะพบว่าตรงบริเวณข้างทางนั้นมีของแกะสลักหินจำนวนมาก
พอเดินสำรวจตรงบริเวณนั้นคุโรก็มองไปเจอกับรองเท้าส้นสูงคู่หนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครเอามาวางไว้แถวนี้看板立て札あるわ危ない階段になってるいきなりこれどうなんの5体発見したら逆にめちゃくちゃ生きるようになるんじゃんあれやなカメラ仕掛けてもいいと思うけど何これหลังจากที่อยู่สำรวจมานานกว่าครึ่งชั่วโมงชายคนนี้ก็ไม่ได้เจอกับอะไรที่ผิดแปลกเพิ่มเติมจึงได้ยุติภารกิจเอาไว้เพียงเท่านี้แต่คุโรก็ได้เจอกับสิ่งที่ขนหัวลุกในขณะที่เขากำลังตัดต่อคลิปจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาได้เดินไปตามทางแล้วกล้องมันก็ได้จับภาพเรือนร่างของผู้หญิงผมยาวที่ยืนซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้เอาไว้ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นดวงวิญญาณของใครสักคนที่วนเวียนอยู่แถวนี้มาอย่างช้านานคืนนี้ทีมงานจากช่องแก๊งกลัวผีได้อยู่กันที่ป่าช้าสุดเฮี้ยนที่มีเมนอยู่ตรงกลางภารกิจของพวกเขาในคืนนี้คือต้องการจะทำพิธีเรียกผีแต่ระหว่างที่กำลังพูดเปิดกล้องอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นจนสองคนนี้ถึงกับหยุดชะงักไปชั่วขณะครับวันนี้พวกเราแก๊งกลัวผีเนี่ยอยู่เมนป่าช้าเขาเรียกอะไรป่าช้าซึ่งเราจะมาทำพิธีเรียกผีตามที่แม่งโคตรมืด มาตอนเนี้ยมืดมากเลยแม่ตอนนี้ขาดใช้ไฟส่องยังมืดเลย มืดตึ๊บเลยแล้วตอนเนี้ย มืดตึ๊บ เวลาเนี่ยประมาณตี 1กว่าใช่ใช่ หลังจากนั้นทั้ง3คนก็เดินเข้าไปข้างในเพื่อหาพื้นที่ในการทำพิธีจังหวะที่เดินไปนั้นพวกเขาก็ชี้ไปยังจุดต่างๆพร้อมกับบอกว่าแถวนี้มีคนพบเห็นกับผีอยู่บ่อยครั้งเมื่อมาหยุดอยู่ตรงหน้าเมนเผาศพพวกเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังจ้องมองมาอยู่ตลอดจนทำให้เกิดความรู้สึกขนลุกศาลาเนี่ยเขาว่าคนเจอเยอะนะเนี่ยศาลาจำได้ไหม ศาลาเนี่ยมีต้นอะไรอยู่ตรงกลาง เฮ้ยตอนนี้มันจำได้ว่ามันมีต้นโพไม่เหรอ ไอ้ที่ป่านั่นคือป่าช้านะครับเราไม่มีในป่าช้าไม่เลยเราไม่เดินไปนะเราจะไม่เดินสำรวจให้ดูแล้วรอบนึงพอเราหลายรอบแล้วแหละไม่ใช่รอบเดียวเราควรจะไหนส่องขึ้นไปบนปล่องเลยอ๋อนี่เนี่ยเหมือนคนเลยคนจ้องมองตลอดเลยเห็นคนเลยส่องบนปล่องพอหาพื้นที่ได้แล้วคุณแอดก็ไม่รอช้าและเริ่มทำพิธีในเรียกดวงวิญญาณทันทียิ่งตอนนี้ก็มีเสียงหมาหอนดังออกมาทำให้บรรยากาศในการทำพิธีน่ากลัวมากขึ้นหลังจากนั้นคุณแอดก็เริ่มโปรยข้าวสารไปรอบๆบริเวณโดยเสริมความรู้มาให้ว่าการโปรยข้าวสารนั้นจะเป็นการอัญเชิญพูดผีปีศาจแต่หากเหวี่ยงข้าวสารจะเป็นการไล่นั่นเองมาหอนเลยมาจะหอนเลยมาหอนเลยเอาเริ่มเลยมาหอนปักกับแม่งเลยอันนี้คือการถ้าเราจับเหวี่ยงเนี่ยเหมือนการไล่แต่อันนี้เราจะโปรยเหมือนการเชิญเข้ามาเนาะอันนี้สูตรไหนครับเนี่ยสูตรเท่าพวกแก่โบอยากจะคว้างสูตรทางทิกตอกเราไม่ใช่หลังจากที่โปรยข้าวสารเสร็จยังไม่ทันไรทั้ง3คนก็ได้สังเกตเห็นกับรูปร่างของคนที่กำลังเดินขึ้นไปบนเมนเฮ้ยเห็นไหมนิวด้วยความสงสัยว่าสิ่งนั้นจะใช่ผีหรือไม่จึงได้เดินตามไปดูและแล้วก็ได้พบกับรูปร่างนั้นเดินขึ้นบนเมนอีกคนและหากลองสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าโครงร่างนั้นมีแต่ตัวไม่มีหัวดูเหมือนกับผีหัวขาดซึ่งมันก็สร้างความน่ากลัวให้เหล่าทีมงานไม่น้อยพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหยุดภารกิจก่อนที่หัวจะโกรนไปมากกว่านี้มันไปไหนแล้วมันเดินเมื่อกี้มันเดินหายไปเลยถอยมาเฮ้ยนั่นเห็นไหมมันเป็นตัวคนแล้วเดินในท่อตรงเนี้ยแล้วเดินเนี้ยแล้วก็เมื่อกี้จุดสักพักเนี่ยมันเดินขึ้นเมนเห็นปะในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 เดวิด ทอมสันพร้อมกับเพื่อนๆนักล่าสัตว์พวกเขาได้เข้าไปกันที่อุทยานแห่งหนึ่งในรัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดาความตั้งใจในครั้งนี้คือการไปตั้งแคมป์ล่าสัตว์เพราะรู้มาว่าที่นี่เปิดให้ล่าสัตว์ได้อย่างอิสระจนกระทั่งวันที่ 8 ของเดือนกันยายนซึ่งเป็นคืนแรกของการตั้งแคมป์พวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวใกล้ๆกับจุดบริเวณที่กางเต็นท์เอาไว้
ในตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นหมีที่มาดมกลิ่นรอบๆแคมป์พวกเขาจึงใช้มาตรการป้องกันขั้นสูงและตั้งกล้องสังเกตการณ์จนกระทั่งในช่วงเวลาประมาณตี 2กว่าๆของคืนวันนั้นมันก็ได้มีบางสิ่งปรากฏตัวออกมาเมื่อมองไปที่ด้านซ้ายจะเห็นว่าตอนนั้นได้มีรูปร่างสีดำขนาดใหญ่กำลังเดินเข้ามาใกล้กับเต็นท์ดูจากลักษณะท่าทางเบื้องต้นแล้วสิ่งนั้นดูไม่คล้ายกับหมีเลยแต่อาจจะคล้ายกับบิ๊กฟุตเสียมากกว่าซึ่งหากมาเห็นคลิปนี้แล้วกลุ่มนักล่าสัตว์อาจจะต้องวางมาตรการป้องกันตัวเองมากขึ้นไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะโดนบิ๊กฟุตเข้าทำร้ายได้สตีฟได้พาทีมงานของเขามาสืบสวนเรื่องอาถรรพ์ที่โชว์คลับร้างแห่งหนึ่งพวกเขาได้รับรายงานมาว่ามีบางอย่างไม่เป็นมิตรและชั่วร้ายอาศัยอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือดวงวิญญาณหรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอะไรกันแน่ทางเดียวที่จะรู้คือต้องมาพิสูจน์ด้วยตนเองเท่านั้นหลังจากที่เข้ามาสำรวจได้เพียงไม่นานกลุ่มคนเหล่านี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าของคนที่กำลังเดินอยู่ข้างในทำเอาผวากันไปตั้งแต่เนิ่นๆCamera to see what we can see. All the pans of Nope, just these. pretty strong in here. Okay. Ooh, behind me. Behind me. What's that? What's that? Upstairs. Yeah, we're done with this floor. Stairs. ระหว่างที่กำลังนั่งสืบสวนอยู่ในห้องนี้จังหวะนั้นเองที่ได้มีแสงบางอย่างที่ดูคล้ายกับออฟลอยอยู่ในห้องต่อมาก็มีเสียงดังออกมาจากอุปกรณ์ของพวกเขาเหมือนกับสื่อว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นี่จริง Say my name. We can see the cross outside the window. We can see the cross outside the window. I see his hair like shown to one side, like part, like it's neat looking, but his clothes are kind of. ๆหลังจากนั้นกล้องที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ในห้องหนึ่งมันก็ได้จับภาพของโครงร่างสีดำที่แวบโผล่ออกมาก่อนที่จะหายไปอย่างรวดเร็ว Something just crossed in front of this camera. Like a apparition. No, it's more like a light anomaly. เมื่อพยายามติดต่อสื่อสารกับบางสิ่งที่อยู่ในนี้แล้วไม่ได้ผลสองคนนี้จึงได้เปลี่ยนแผนโดยการไปเดินสำรวจแทนเผื่อว่าจะเจอกับอะไรที่พอจะเป็นเบาะแสได้บ้างจนเมื่อเดินมาถึงตรงขั้นบันไดกล้องของชายคนนี้มันก็ได้จับภาพสุดขนหัวลุกเอาไว้เนื่องจากในตอนนั้นได้มีเงาสีดำเล็กๆคล้ายกับรูปร่างของคนกำลังเดินผ่านบนนั้นไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าขณะนั้นก็ไม่ได้มีใครสังเกตเห็นเงาดำนั้นเลยสักคนเดียวจนในท้ายที่สุดเมื่อการสืบสวนใกล้จะเสร็จสิ้นพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ที่นี่ก็คือดวงวิญญาณนั่นเอง What was just watching me right here? ช่องนี้เป็นช่องที่ทำหนังสั้นแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งซึ่งเนื้อหาแต่ละคลิปภายในช่องนั้นพวกเขาจะนำมาจากเรื่องที่ประสบพบเจอด้วยตนเองหรือบางครั้งก็นำเรื่องเล่าสยองขวัญมาจากทางบ้านมาทำเป็นหนังสั้นให้กับผู้ชมได้เห็นภาพโดยเรื่องราวในคลิปนี้จะเกี่ยวข้องกับชายไร้บ้านคนหนึ่งที่เขาได้พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดในชีวิตของเขาขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ที่ทางเข้าหน้าคอนโดชายไร้บ้านคนนี้ก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ปลุกขึ้นมาและไล่ให้เขาไปนอนที่อื่นเพราะมีคนแจ้งมาหลายครั้งแล้วว่าเขามักจะมานอนที่นี่ซึ่งมันผิดกฎของคอนโดชายไร้บ้านจึงรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วมองหาที่ซุกหัวนอนแต่เหมือนเขาจะไม่ยอมฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่และแอบบุกรุกเข้าไปข้างในคอนโด Kawasan private, jadi kalau abang nak pergi tidur tempat lain lah Tapi sini tak boleh Ada banyak orang dah komplain kat sini bang. Okey, maaf. Sekarang kan bang Okey. Mana? จากนั้นก็เดินไปตรงทางหนีไฟซึ่งเหมาะแก่การปูพื้นนอนอย่างมาก
แต่ตอนนั้นเขาก็เห็นร่องรอยของฉี่ตอนแรกเขาคิดว่าจะนอนตรงนี้แต่พอเห็นฉี่มันก็ทำให้ชายไร้บ้านหัวเสียอย่างที่สุดจึงคิดว่าย้ายไปจุดอื่นดีกว่าจนสุดท้ายเขาก็สามารถหาพื้นที่ในการนอนได้ชายหนุ่มจึงได้ปูพื้นแล้วเอนตัวลงไปเพื่อนอน Aduh, kan susahkan orang betul lah.แต่แล้วหลังจากนี้ก็เกิดเรื่องขนหัวลุกขึ้นขณะที่กำลังหลับนั้นเองชายไร้บ้านก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังฉี่ใกล้ๆเขาจึงได้เดินไปตามเสียงนั้นกะว่าจะไล่ให้บุคคลนั้นไปฉี่ตรงบริเวณอื่นจังหวะนั้นเองจู่ๆชายคนที่กำลังฉี่นั้นก็ได้หันหน้ามาหาเขาก่อนที่ชายไร้บ้านจะเห็นว่าใบหน้าของใครคนนั้นดูน่ากลัวมากเขามีเลือดและแผลเวอะหวะอยู่เต็มหน้ามองดูแล้วก็คล้ายกับซอมบี้เหมือนกันจึงทำให้ชายไร้บ้านเกิดความกลัวและวิ่งหนีลงไปทันที Kecil dong, kecil. Aku tunggu. Oi, kau kencing ah? Astagfirullah. แต่เมื่อวิ่งมาถึงชั้นนี้เขาก็เห็นกับรูปร่างของคนเมื่อสักครู่นอนกองอยู่เบื้องหน้าชายคนนี้ทั้งกลัวทั้งงงว่ารูปร่างนั้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแต่เขาก็พยายามหนีโดยการเปิดประตูเข้าไปตรงทางเดินของอาคารก่อนที่จะพบกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งซึ่งเขาก็พยายามบอกว่าเจออะไรมาแต่ก็โดนเจ้าหน้าที่ดุว่าห้ามมานอนที่นี่อีก Cik, cik, cik. Tadi nampak ada benda. Awak masih tidur kat sini lagi Saya dah cakap jangan tidur kat sini, tempat ni memang keras. Cik, cik. พอหญิงสาวคนนั้นเดินจากไปชายไร้บ้านก็มองไปที่ด้านหลังเพื่อเช็คดูว่ารูปร่างน่ากลัวยังตามเขามาอยู่หรือไม่ซึ่งสิ่งนั้นก็ยังตามเขามาอยู่จริงๆโดยขณะนี้รูปร่างนั้นได้ยืนอยู่ข้างบนพร้อมกับทำคอเอียงแล้วมองมาที่ชายหนุ่มไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืนนี้เขาจะเอาตัวรอดจากสิ่งนั้นได้ยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือกดติดตามให้กับช่องหลอนก่อนนอนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ